ในเมืองชิคาโกเมื่อกว่า100 ปีก่อน มีชายคนหนึ่งเปิดโรงแรมที่ไม่มีใครอยากพักซ้ำประตูแต่ละบานไม่ได้พาคุณออกไป แต่มันพาคุณลงสู่นรก เขาไม่ใช่แค่หมอ แต่คือปีศาจที่สวมเสื้อกาว ผู้สร้างปราสาทแห่งความตาย และนี่คือเรื่องจริงของ H.H. Holmes ฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของอเมริกา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอพิโซดที่ 1 ปีศาจในร่างหมอ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 สหรัฐอเมริกากำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เมืองใหญ่เต็มไปด้วยผู้คน ความฝันและความทะเยอทะยาน แต่ในเงามืดของความเจริญ มีชายคนหนึ่งที่ใช้วิทยาศาสตร์เป็นเครื่องมือฆ่า เฮอร์แมน เวสต์มัดเจ็ตเกิดเมื่อปี 1861 ที่เมืองกินวัตตัน รัฐนิวแฮมป์เชียร์ ในครอบครัวที่เคร่งศาสนาและเข้มงวดอย่างยิ่ง พ่อของเขาเป็นชาวนาและช่างไม้ ส่วนแม่เป็นหญิงผู้ศรัทธาในพระเจ้าอย่างสุดขั้วทั้งคู่หวังว่าลูกชายจะเติบโตเป็นคนดี แต่การอบรมแบบกดดันกลับสร้างรอยแผลในจิตใจของเด็กชายเออร์แมนศีลธรรมต้องมาก่อนทุกสิ่ง บันทึกในภายหลังระบุว่าพ่อ H.H. ใช้วิธีลงโทษรุนแรงทั้งตีตาและขังไว้ในห้องมืด ส่วนแม่มักสวดมนต์ข้างเตียงในขณะที่ลูกชายร้องไห้ความกลัวกลายเป็นสิ่งที่เขาเริ่มสนุกกับมัน เหตุการณ์แรกของความหลงในความตายเมื่ออายุราว 12 ปีเพื่อนๆกลั่นแกล้งเด็กๆลากเขาไปยังโรงเรียนแพทย์เก่าจับให้เผชิญหน้ากับโครงกระดูกมนุษย์จริงแต่แทนที่เขาจะกลัวเขากลับหลงไหลเขาบอกในภายหลังว่านั้นคือวันที่เขาเลิกกลัวความตายและเริ่มสนใจในมันหลังจากวันนั้นเขาเริ่มจับสัตว์มาผ่าทดลองเองอยากรู้ว่าชีวิตออกจากร่างกายอย่างไรและบันทึกไว้ว่ามีเสียงหัวเราะขณะทำสิ่งเหล่านั้น เส้นทางสู่การเป็นแพทย์ เมื่อโตขึ้นเฮอร์แมนเป็นเด็กเรียนดีมากและใช้เสน่ห์ของตัวเองหลอกคนเก่งเขาเริ่มโกหกอย่างแนบเนียนตั้งแต่มัธยมเพื่อเอาเปรียบคนรอบตัว ในปี 1879 เขาเข้าเรียนแพทย์ที่ University of Vermont แต่ลาออกในไม่กี่เดือนเพราะสนใจกายภาพศาสตร์มากกว่าการรักษา จากนั้นผมย้ายไปเรียนต่อที่ University of Michigan Medical School ซึ่งที่นั่นเขาได้เข้าถึงห้องเก็บศพจริงๆ นั่นคือสวรรค์ของเขาที่เต็มไปด้วยร่างมนุษย์ให้ศึกษา แต่สำหรับโฮมส์มันไม่ใช่แค่ศึกษา มันคือการครอบงำชีวิตและความตาย เขาเริ่มขโมยศพจากห้องเรียนและหลอกประกันสังคมด้วยการอ้างว่าเป็นญาติของผู้ตาย เอาศพไปปลอมเป็นอุบัติเหตุแล้วรับเงินประกันเอง ผมเพียงแค่ใช้โอกาสทางการแพทย์เพื่อประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น พฤติกรรมโกหกและหลอกลวง หลังเรียนจบเฮิร์มส์เริ่มต้นชีวิตใหม่โดยเปลี่ยนชื่อ เขาเลือกใช้ชื่อว่าเฮนรี่โฮเวิร์ดโฮมส์หรือดร. H.H. Holmes ชื่อใหม่ช่วยให้เขาดูมีเกียรติเป็นแพทย์หนุ่มผู้มีความรู้และบุคลิกที่ดี เขาเริ่มใช้เสน่ห์เข้าหาผู้หญิงเพื่อผลประโยชน์ทั้งหลอกแต่งงานหลอกยืมเงินและเมื่อหมดประโยชน์ก็หายไปจากชีวิตของพวกเธอ ในใจของเขาไม่มีความรักไม่มีความรู้สึกผิดทุกคนคือหมากในเกมการเอาชีวิตรอดของปีศาจในร่างมนุษย์จุดเปลี่ยนสู่ฆาตกรในปี 1886 โฮมส์ย้ายไปที่เมืองชิคาโกเขาเริ่มทำงานในร้านขายยาแห่งหนึ่งไม่นานเจ้าของร้านและภรรยาก็หายตัวไปอย่างลึกลับโฮมส์อ้างว่าย้ายไปต่างเมืองแต่ไม่มีใครเห็นพวกเขาอีกเลยเขายึดกิจการต่อและเริ่มวางแผน
สิ่งที่ใหญ่กว่า อาคารแห่งความตาย หรือที่ต่อมารู้จักในชื่อว่า Murder Castle เสียงเครื่องมือช่างค่อยๆดังขึ้น เสียงทุกค้อน เสียงเหล็ก เสียงเงียบ นี่ไม่ใช่โรงแรม แต่เป็นกับดักมนุษย์ และ S.H. Holmes คือผู้ควบคุมทุกลมหายใจที่อยู่ในนั้น จากเด็กชายที่กลัวโครงกระดูกกลายเป็นหมอผู้สร้างสถานที่ฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็น ความฉลาดของเขากลายเป็นอาวุธ และศีลธรรมกลายเป็นสิ่งไร้ค่า เสียงนาฬิกานับถอยหลังดังขึ้น และเมื่อปี 1893 กำลังกลับมาถึง ปีแห่งงานโลกที่ชิคาโก จะมีแขกนับพันที่เดินเข้าสู่โรงแรมของเขา โดยไม่รู้ว่าพวกเขาไม่มีทางได้ออกมาอีก พบกับตอนต่อไป Murder Castle ปราสาทแห่งความตาย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันตอนหน้านะครับ